เจริญธรรมยามค่ำคืนช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันหน่อยนะแล้วนั่งตามสบายเลยนั่งตามสบายเลยนั่งช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้หน่อยเนาะอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะการให้ทำเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงเอาเรื่องอะไรดีเอาเรื่องอะไรก่อนดีเอาเรื่องอะไรก่อนดีนี่เอาไมค์เลยเอาเรื่องที่เมื่อกี้ถามดีกว่าค่ะว่าการที่เห็นผีบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างคนเนี้ยเอาตรงๆเลยดีกว่าเอาเรื่องลี้ลับเลยนะคนเห็นผีอะค่ะเอาเรื่องทำไมเขาถึงเห็นผีหรือว่าไงหรือว่าเห็นผีได้ยังไงหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะคนอยากรู้อนุโมทนากับคำถามเนาะความเห็นเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยจะถามว่าคุณเชื่อเรื่องผีกันไหมอันนี้ก่อนเลยนะถ้าคนไม่เคยเห็นก็ไม่เชื่อนะจริงไหมก็ไม่เคยเห็นเนาะอีกคนหนึ่งก็เคยเห็นก็เชื่อเห็นไหมขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนนั้นอันนี้นะพื้นฐานเนี่ยขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้นั้นคนที่ไม่เห็นก็จะบอกว่าไม่มีหรอกส่วนคนที่เคยเห็นก็บอกว่ามีสิอันนี้คือความต่างแล้วนะทีนี้แบบไหนถูกหรือแบบไหนผิดไม่มีถูกไม่มีผิดเพราะประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันภพของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนมนุษย์เนี่ยในความเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต่างกันมนุษย์ชั้นดีก็มีทัศนคติแบบหนึ่งมนุษย์ชั้นกลางก็มีทัศนคติแบบหนึ่งมนุษย์ชั้นด้อยก็มีทัศนคติแบบหนึ่งซึ่งประสบการณ์ที่เกิดขึ้นของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างกันบังคับไม่ได้ด้วยคนที่เห็นงูก็เชื่อเรื่องงูเห็นไหมคนที่เห็นเทวดาก็เชื่อเรื่องเทวดาคนที่เห็นยักษ์ก็เชื่อเรื่องยักษ์คนที่เห็นครูบาอาจารย์ก็เชื่อเรื่องครูบาอาจารย์คนที่เห็นธรรมก็เชื่อเรื่องพระพุทธเจ้ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นอะไรแต่เราจะบังคับให้คนอื่นเห็นเหมือนเราเนี่ยอันนี้สุดวิสัยนะสมบัติของเราใกล้เคียงกับอะไรผูกพันกับอะไรมีอะไรเป็นสิ่งผูกพันเราก็จะเห็นสิ่งนั้นอันนี้คือพื้นฐานอยู่ที่คนอยู่ที่คนแต่ละบุคคลต่างกันนี่คือความต่างกันตอบอย่างนี้พอเข้าใจไหมนี่คือความต่างกันของแต่ละคนคนที่เห็นก็ไม่ได้ผิดคนที่ไม่เห็นก็ไม่ผิดถึงไหนแล้วแต่ประสบการณ์ของเขาแต่การที่เราได้มีประสบการณ์น่ะเรียกว่ามีคนที่มีทัศนคติความเห็นเนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากกว่าคนที่มีทัศนคติความเห็นที่เหนือกว่าเราสิ่งนี้สำคัญมากที่สุดเลยคนส่วนใหญ่จะเชื่อตัวเองเชื่อทัศนคติตัวเองเชื่อประสบการณ์ตัวเองเชื่อตัวเองนั่นแหละไม่เกินบรรทัดฐานของตัวเองมองลงว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเท่านั้นนี่คือพื้นฐานเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีภูมิปัญญาที่ดีไม่แน่สิ่งที่เราไม่เห็นอาจจะมีก็ได้เรียกว่าการเปิดใจในการศึกษาเมื่อเราเริ่มเปิดใจในการศึกษาเราก็จะเริ่มเปิดใจเรียนรู้มุมมองของคนอื่นทีนี้คนก็จะมาติดอยู่กับข้อสงสัยบางสิ่งบางอย่างเราสงสัยในสิ่งที่ไม่เกื้อกูลประโยชน์ต่อตนเองทำให้เราวกวนทำให้เราสับสนว่าอะไรว่ารู้ไปก็เท่านั้นบางทีนะเราสงสัยเรื่องของคนอื่นอย่างเงี้ยเราสงสัยเรื่องของคนอื่นเขาดีจริงไหมลูกเราไปยังไงแฟนเราไปยังไงเมื่อเราสงสัยแล้วก็กังวลใจไปเรื่อยกังวลใจเมื่อไรที่เรากังวลใจเราก็ไม่มีความสุขแล้วเมื่อไรที่ใจเราไปติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราจะกังวลใจนี่คือพื้นฐานเลยนะ
ท่านก็เลยสอนให้เรากลับมารู้สึกตัวนะตรงเนี้ยความรู้สึกตัวคือการเรียนรู้กับสิ่งที่เป็นสมบัติของเราที่เรารู้ได้จริงเห็นได้จริงประจักษ์ได้จริงด้วยศักยภาพของตนเองตรงเนี้ยทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเห็นอะไรเห็นไหมเราเห็นอะไรอย่างเช่นเราเห็นพระสงฆ์อย่างนี้ใช่ไหมเมื่อเราเห็นพระสงฆ์เนี่ยสมบัติของใจก็ต่างกันออกไปด้วยบางคนก็ว่าการบวชเนี่ยเป็นเรื่องของความจนต่อของชีวิตนะบางคนก็ว่าคนที่ออกบวชเนี่ยต้องมีปัญหาชีวิตเพิ่งออกจากคุกมาไม่สามารถเลี้ยงชีพได้อย่างนี้นะซึ่งภาพในหัวของแต่ละคนก็จะต่างกันบางคนก็เคยศึกษามาเคยมีครูบาอาจารย์มาเคยเห็นหนทางมาก็เห็นคนที่ออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์ก็มีแต่เราไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นใครเพราะการบวชเราบังคับเขาไม่ได้มันก็มีจริงๆนะว่าเพิ่งออกจากคุกมาบวชเลี้ยงชีพบวชแก้บนบวชเรียนมีปัญหาคือเราควบคุมเขาไม่ได้ต้องบวชเหมือนพระพุทธเจ้าสิคือเราบังคับเขาไม่ได้ความจริงก็คือทุกคนล้วนแล้วแต่มีจุดหมายของตัวเองนะมีที่มาของตัวเองแล้วก็มีที่ไปเป็นของตัวเองเนี่ยคือความจริงนะเหมือนพ่อกับแม่จะบังคับเราอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็บังคับเราทำไมเราก็มีทางของเราทีนี้เราเห็นพระสงฆ์แล้วก็จะไปบังคับเขาอย่างเงี้ยแล้วเราไปบังคับเขาทำไมนี่รู้ว่าเราเป็นบ้า ไปบังคับเขาเอาจริงไหมแต่ว่าเราเห็นแล้วก็อยากจะบังคับเขาอย่างเงี้ยนะคือว่ามันก็ว่าเรารู้อย่างเงี้ยนะเราสำคัญว่าเรารู้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่แล้วก็จะไปบังคับเขาแต่ในความเป็นจริงแล้วเราบังคับเขาไม่ได้เหมือนเราพ่อกับแม่จะบังคับเราก็บังคับเราไม่ได้เนี่ยความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่ามันจะสะท้อนใจของเราสิ่งที่สะท้อนใจของเราเนี่ยใครมีสิ่งไหนย่อมแสดงสิ่งนั้นใจของเรามีสิ่งไหนย่อมแสดงสิ่งนั้นใครมีอะไรเป็นสมบัติของใจก็ต้องแสดงสิ่งนั้นคนที่มีความสุขเขาก็แสดงรอยยิ้มแสดงความเพลิดเพลินจริงไหมคนที่มีความทุกข์ก็ต้องโศกเศร้าลำพึงลำพันร้องไห้วิตกกังวลวางใจลงไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่เราปกปิดกันไม่ได้แล้วทำไมสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในโลกทำไมเราวนเวียนแต่กับการกระทบกระเทียบการส่อเสียดการอยากเอาชนะการโอ้อวดเจอหน้ากันก็ลูกฉันต้องดีกว่าลูกเธอเขามีรถเราก็ต้องมีรถเห็นไหมการแข่งขันนะการกระทบกระเทียบทั้งที่รู้ไม่จริงก็พูดให้เขาไปเรื่อยเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆเลยเขาก็พูดให้เราไปแบบโอ้หมดราคาไปเลยพูดแบบว่าพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรป้ายสีอะทั้งที่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเห็นไหมทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้นด้วยถ้าเรามองดูดีๆพอใจเขาทุกข์พอใจเขาถูกความทุกข์ปกคลุมมานานหาทางออกไม่ได้วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการระบายความทุกข์ออกจากใจคือการกดคนอื่นลงห้ามดีกว่าเขานะถ้าเราดีกว่าเนี่ยเขาจะไม่ชอบทันทีเลยเขาจะหมายหัวเราเอาไว้แล้วก็คอยกระทบกระเทียบคอยดูหมิ่นเราหาเรื่องทุกวิถีทางเห็นคนอื่นดีไม่ได้คนที่มีความทุกข์จะเป็นอย่างนั้นนะคนที่เข้าใกล้จะรู้เลยว่าเขาทุกข์นั่นเองเพราะว่าเวลาที่เราเข้าใกล้คนแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ไว้วางใจเข้าไปอยู่ใกล้ปุ๊บเรารู้สึกว่าทำไมมันร้อนอย่างนี้ทำไมเขาต้องคอยกระทบกระเทียบทำไมเขาต้องคอยสอดเสียดทำไมเขาต้องคอยดูหมิ่นเราด้วยทั้งที่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริงเลยทั้งที่เรื่องนั้นเขาก็ไม่ได้รู้จักเราจริงๆด้วยซ้ำเพราะว่าใจเขาทุกข์นั่นเองเขาแบกความทุกข์มานานส่วนคนที่มีความสุขก็นั่งเฉยๆไม่อยากยุ่งกับใครนั่งยิ้ม อยู่ในป่าคนเดียวก็ไม่อยากยุ่งกับใครเพราะว่าอยู่คนเดียวก็ได้ไม่มีความกังวลไม่มีความหวาดกลัวไม่มีความหวาดระแวงอยู่ด้วยอิสระอยู่ด้วยใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความปลื้มใจของตัวเองตรงนี้แหละคือเครื่องบรรเทาทุกข์ของสรรพสัตว์แต่คนหาตรงนี้ไม่เจอถ้าเรียกว่าบุญเนี่ยคือความปลื้มใจความภูมิใจในสมบัติของตัวเองบุญตรงเนี้ยถ้าคนไม่มีบุญก็จะว่าบุญไม่มีนะเพราะไม่เคยเห็นทำไมถึงไม่เห็นเพราะไม่เคยเสียสละเพราะไม่เคย
เสียสละเวลาทำความดีก็ ถ้าไม่มีคนเห็นก็ไม่ทำมันไม่ถึงดี ถ้ามีคนเห็นทำเพื่อให้คนเห็น มันไม่ถึงดีมันไม่ถึงความเสียสละของใจ ถ้าเราแบบเดินไปแล้วเราไปขัดห้องน้ำในวัดอย่างเงี้ยด้วยใจที่เสียสละเราจะรู้เลยว่าบุญเป็นยังไงใจของเรามันจะสะท้อนสมบัติของตัวเองเลยว่าก็นี่เราทำให้คนอื่นก็ได้เนาะเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดที่จะทำให้ใครเลยโดยพื้นฐานของใจนะใจเราเนี่ยจะคุ้นชินกับการอ้อนวอนร้องขอมันเป็นมาตั้งแต่เราเป็นเด็กแล้วเราอยากได้อะไรก็ต้องร้องไห้แม่ลืมตาไม่เห็นแม่ก็ร้องก่อนเลยแม่หิวนม อยากจะได้อะไรพ่ออยากได้ของเล่นการอ้อนวอนร้องขอเลยเป็นพื้นฐานของใจพวกเราได้อะไรขอเอาทำบุญเสร็จก็ขอให้ได้ยศหน่อยใช่ไหมขอให้ถูกหวยหน่อยพอไม่ได้ก็ว่าบุญไม่มีคือการร้องขออ้อนวอนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่าจะได้เสมอจริงไหมขนาดพ่อก็ไม่ให้เราไม่ได้ตลอดใช่ไหมบางอย่างพ่อก็อยากจะสอนลูกนั่นแหละคือความจริงแต่ทีเนี้ยคนที่โตแล้วไม่ขออะไรทีนี้คนที่โตแล้วจะรู้ด้วยตัวเองว่าอยากจะได้อะไรก็ทำงานเอาเหมือนกันกับธรรมะนี่แหละถ้าเราอยากจะได้ความสุขแล้วก็ต้องสะสมความปลื้มใจของตัวเองนะถ้าเรียกว่าการทำบุญทีนี้ถ้าคนรู้จักบุญก็เลยไม่สงสัยในบุญบุญเกิดจากอะไรความกตัญญูกตเวทีบุญนะความกตัญญูกตเวทีความอดทนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนนะไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนความรับผิดชอบบุญเกิดจากความกตัญญูรู้จักคุณค่าของชีวิตนะรู้จักคุณค่าของชีวิตนะการเติบโตของเราเนี่ยมันแสนยากเย็นแสนเข็ญลำบากมากเลยการขนขวายของบิดามารดากว่าจะหาเงินมาจ่ายค่าชุดนักเรียนค่าเทอมค่าหนังสือเนี่ยโอ้นะยากเย็นแสนเข็ญเรามาเห็นคุณค่าของสิ่งที่พ่อกับแม่ทำให้เราได้รู้จักคุณค่ารู้จักความหมายของสิ่งที่พ่อกับแม่ทำให้เราเนี่ยรู้จักเห็นอกเห็นใจบิดามารดาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเห็นไหมแค่ความกตัญญูเรายังแบบอ้างเอาเลยว่าเรานี่แหละกตัญญูแต่เราไม่เคยเห็นใจพ่อกับแม่เลยเราก็ขออย่างเดียวนะไม่ได้ก็งอนอีกต่างหากนะเคยน้อยใจไหมนะเคยงอนไหมงอนพ่อแม่โอ้ทำไมพ่อกับแม่เราไม่เหมือนพ่อกับแม่เขาเลยพ่อกับแม่เขาขออะไรก็ได้พ่อกับแม่เราขออะไรก็ไม่ได้ดุเราอีกต่างหากน้อยใจนะความงอนแต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่ท่านทำเพื่อเลี้ยงดูลูกมันสาหัสมากอย่างเงี้ยกว่าจะโตอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ธรรมดานะคนเราก็อยากจะให้มันได้ดังใจเหมือนต้มมาม่าเลยนะคนเราทำไมไม่ดีสักทีทำไมไม่รู้เรื่องสักทีอย่างเงี้ยโอ้ยขนาดถามว่าแม่นี้อะไรเนี่ยอันนี้แมวลูกแม่นี้อะไรอันนี้แมวลูกวันหนึ่งถามอยู่10 กว่ารอบแม่นี้อะไรโอ้ยเป็นอาทิตย์ก็ยังถามอยู่แม่เจออีกก็ถามอีกอยู่งั้นน่ะคนเรามันไม่ใช่ว่าจะเรียนรู้ได้ง่ายๆมันอาศัยความขวนขวายในการเรียนรู้มากเลยนะถ้าเราไม่มีใจในการน้อมมาศึกษาเนี่ยโอ้ยของหยาบเราก็ไม่เข้าใจเนี่ยของที่มันละเอียดมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยสิ่งเนี้ยแค่แมวตัวเดียวเนี่ยกว่าจะรู้เรื่องนะ แม่นี่อะไรแมวลูกสักพักหนึ่งแม่นี่อะไรเหรอเมื่อเช้ามานะเด็กคน คือคนนั้นน่ะแม่นี่อะไรแมวลูกแม่นี่อะไรโอ้ยเหมือนเราพูดเลย แม่นี่อะไรแมวคือสิปึกมันแท้ ก็บอกว่าแมวนะบางทีความเร็วในการศึกษาน่ะมันต่างกันความคล่องตัวแต่เราก็เห็นลูกเรามันขึ้นหน้าใหญ่ตายมันทั้งโง่แท้ อยากจะให้มันเร็วอยากจะให้มันได้ดังใจเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังใจเราเนอะไหมบางทีก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคนเราบางที ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะบังคับเขาเด้กว่าเราใช่ไหมกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราลองมองดูตัวเองสิ
แต่ละคนเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย โอ้โหบ้าบอคอแตกกันพิสดารกว่าจะรู้สึกถึงว่านี่เราเป็นบ้านี่หว่ามันหลงกระเซาะกระเซิงไปกันใหญ่เลยนะเห็นไหมต้องอาศัยกัลยาณมิตรคอยบอกนะกัลยาณมิตรคอยบอกว่า เอ้ย เห็นอกเห็นใจบิดามารดาบ้างรู้จักคุณค่าของชีวิตบ้างนะรู้จักรับผิดชอบตัวเองบ้างเห็นไหมเราบอกว่าเราโตแล้ว แต่ว่ารับผิดชอบตัวเองยังไม่ได้เลยโตแล้วแม่ขอตังค์หน่อยยังรับผิดชอบมึงโตยังไงวะเนี่ย นี่ไงผู้ใหญ่เขากินเหล้าได้เราก็กินเหล้าได้ว่างั้นเขาว่า เขาไปเที่ยวได้เราก็ไปเที่ยวได้ถือว่าผู้ใหญ่ทำอะไรได้ก็ทำเหมือนผู้ใหญ่ แต่รับผิดชอบตัวเองยังไม่ได้พ่อกับแม่ก็กังวลอยู่มันไม่โตคือมันคิดเอาว่ามันโตว่างั้นเถอะนะจริงเนี่ยแต่กว่าจะรู้จักตรงเนี้ยโอ้มันใช้เวลานะใช้เวลาเรานี่กว่าจะรู้จักว่าเราโตเนี่ยก็ตอนเราบวชนะตอนป .6 เนี่ยเรายังสับสนอยู่เลยแม่อุ้มหน่อยอันนี้ปอะไรเนี่ยปอะไรครับอนุบาล3จะขึ้นป .1 โอ้ตัวโตแล้วเนี่ยอนุบาล3จะขึ้นป .1 ช่วงอนุบาล3นะถึงป .3 เนี่ยป .3 ป .4 เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษผู้ใหญ่จะอุ้มเอาใจเอาอะไรไม่ลูกเห็นไหมแต่พอขึ้นป .6 มันโตแล้วไง สิ่งที่มันเคยได้มันไม่ได้ทีนี้แม่อุ้มหน่อย โอ้ยมึงตัวเท่าควายแล้วก็อุ้มอยู่แล้วมันยังนอนตื่นขึ้นมาดูทีวีอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงมาช่วยกูกวาดบ้านถูบ้านหน่อยสิอะไรมันโตแล้วแต่มันยังไม่โต นะแล้วเด็กมันก็สับสนนะพอขึ้นป .6 แล้วทำไมเราเคยได้รับการเอาใจใส่จากพ่อแม่แล้วพอโตมาแล้วพ่อแม่ไม่เอาใจใส่ทำไมพ่อแม่ต้องคอยดุคอยด่าพอเริ่มขึ้นม .1 คุยกับเพื่อนเริ่มรู้จักเพื่อนพอม .2 ปุ๊บเริ่มไปกับเพื่อนดีกว่าม .2 นี่จะปวดหัวมากพ่อแม่จะปวดหัวตอนลูกอยู่ม .2 เพราะว่าจะไม่ฟังพ่อกับแม่แล้วก็จะไปกับเพื่อนไปแบบเทโค้งเลยนะม .3 ถ้าเอากลับคืนได้ก็จะใครเนี่ยก็คือถ้าเอากลับได้นะแต่ถ้าเอากลับไม่ได้ก็จะเลยไปเลยอีกทีก็ม .6 ม .6 ก็เพื่อนมันจะแตกไปคนละทิศคนละทางแล้ว มันไม่มีเพื่อนแล้วแต่ถ้าเราไม่ให้ความกระจ่างแจ้งแก่เด็กนะเด็กจะสับสนมากเลยนะช่วงป .6 นี่แหละจะเป็นช่วงที่มีปัญหานะอันนี้คือประสบการณ์เราขอของเล่นไม่ได้เราก็เลยงอนพ่อรถแข่งทามิยาก็อยากได้เราโตแล้วแต่ใจเรายังไม่โตลังดูช่อง9การ์ตูนอยู่ตอนนั้นทีนี้พ่อก็ทำงานมาจ่ายค่าเทอมค่าชุดนักเรียนค่าหนังสือใช่ไหมพอเปิดเทอมปุ๊บทีวีก็หายไปอย่างเงี้ยไม่มีทีวีงอแง ไม่มีอะไรดูอยากได้ของเล่นพ่ออยากได้ของเล่นไปงานทุ่งศรีเมืองนะพ่อบอกโอ้ยมันโตเป็นควายแล้ว จะเอาไปทำไมของเล่น งอนจำได้เลยงอนน้อยใจพ่อหนีออกจากบ้านไปนั่งอยู่ข้างบ้านตอนนั้นยังไม่มีรถถ้ามีรถน่าจะไปไกลอยู่ หนีออกจากบ้านไปนั่งอยู่ข้างบ้านนะนั่งพอหิวข้าวก็กลับมาบ้านนั่นแหละ ยุงกัด นะงอนน้อยใจก่อนจะโตนะพอเราเริ่มโตเริ่มไปเรียนเริ่มรับผิดชอบตัวเองก็ว่าตัวเองเนี่ยแน่แล้วนะพอรู้สึกตัวก็โทรศัพท์กลับบ้านแม่ขอตังค์หน่อย แม่เห็นเบอร์ลูกนี่ไม่มีอะไรแม่ขอเงินแน่ แล้วบอกว่าโตแล้วว่างั้นเถอะนี่โตอะไรของมันวะเนี่ยนะก็จะรู้สึกตัวเองเรามารู้สึกตัวเองอย่างสมบูรณ์เนี่ยตอนที่เราบวชนะถึงมาเห็นว่าความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะกว่าจะเลี้ยงลูกแต่ละคนเติบโตนะกว่าจะอุ้มกว่าจะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะเปลี่ยนผ้าอ้อมกว่าจะโตกว่าจะหาเงินมาจ่ายค่าเทอมค่าหนังสือลูกเราจะไปเจอเพื่อนแบบไหนนะเห็นไหมแค่เรื่องแมวมันยังไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมกว่ามันจะรู้เรื่องแมวแล้วเรื่องนั้นมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยอย่างเงี้ยกว่ามันจะโตแต่ละขั้นอ่ะใช้เวลามาก
นะพอได้มาบวชถึงรู้จักคุณค่าทำไมสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเนี่ยถึงจริงขนาดนั้นนะความกตัญญูกตเวทีเธอมีแล้วเหรอเธอเห็นอกเห็นใจพ่อกับแม่แล้วเหรออย่างเงี้ยนะดูใจนะความรับผิดชอบเธอเห็นอกเห็นใจพ่อกับแม่แล้วเธอก็ไม่ทำให้พ่อกับแม่เดือดร้อนลำบากใจนะยิ่งกว่านั้นถ้าเธอมีความเสียสละก็จะเป็นสมบัติของใจเธออดทนได้เพื่อพ่อแม่เมื่อใจเรามีความเสียสละใจเราก็จะมีปัญญาถ้าคนที่มีความเห็นแก่ตัวเนี่ยไม่มีทางมีปัญญาเขาจะมืดเขาจะเห็นแต่ปัญหาของตัวเองจะช่วยเหลือใครไม่เป็นนะมีแต่เรื่องของตัวเองในโลกนี้มีแต่ตัวเองที่ทุกข์นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีความเสียสละอยู่บ้างอย่างนี้นะเราก็จะเห็นอกเห็นใจพ่อกับแม่นะปัญญาเราจะกว้างนะช่วยเหลือคนอื่นได้เสียสละได้นะคนมีปัญญาจะเกิดขึ้นจากความเสียสละนี่เองนะแต่ถ้าไม่มีความกตัญญูก็จบตั้งแต่แรกแหละเด็กคนไหนก็ตามทำไมคำสอนของพระพุทธเจ้าถึงจริงอย่างนี้นะมาเห็นเมื่อก่อนเราก็ว่าไม่มีเนาะบุญไม่มีเนาะพระพุทธเจ้าไม่มีก็เราไม่เคยเห็นนี่นะแต่ว่าคำสอนของท่านเนี่ยจริงนะถึงรู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านมีตัวตนสิ่งเนี้ยเพราะคำสอนท่านจริงไงถึงประจักษ์ว่าโอ้พระพุทธเจ้าท่านมีคนที่เห็นธรรมก็เลยไม่สงสัยพระพุทธเจ้าว่ามีหรือไม่มีกราบพระพุทธเจ้าแบบสนิทใจเลยนะโอ้แม้ไม่เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านะกราบลงกับพื้นดินนั่นแหละกราบด้วยน้ำตาที่นองหน้าด้วยจิตสำนึกที่มีต่อพระพุทธเจ้าพี่ก็ไม่ใช่น้องก็ไม่ใช่ญาติก็ไม่ใช่ทำไมท่านถึงทำให้เราได้ขนาดนี้นะความเสียสละนะท่านจะไปอยู่ยังไงเนาะเจ้าชายนะเจ้าชายที่เป็นพระราชาจะเป็นพระราชาไปอยู่เครื่องประดับที่เป็นทองคำก็ถอดให้นายชนะที่ใดมีทรัพย์ที่นั่นมีโจรชนะเธอเอาสังวาลเครื่องประดับของเรากลับไปให้พ่อกับแม่นะช่วยบอกกับท่านด้วยว่าเราไปสู่ที่ที่ไม่มีโจรไม่มีภัยแล้วม้ากันทกะก็ถึงกับใจขาดเสียใจที่ว่าเจ้าชายไม่ยอมกลับวังท่านจะไปอยู่ยังไงจะไปกินยังไงจะไปอยู่ยังไงในป่าจะไปกินยังไงในป่าไปเห็นอาหารที่ได้รับมาจากการบิณฑบาตโอ้โหจะกินได้ยังไงเราเคยได้กินแต่อาหารที่ละเอียดประณีตอันนี้เป็นก้อนข้าวที่เขาให้เราแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินเพื่อจะประดับอะไรหรอกถ้าไม่กินก็เราก็กินเพื่อเลี้ยงอัตภาพไปแล้วกันพระพุทธเจ้าดำเนินในการเกื้อกูลสงเคราะห์สรรพสัตว์เมื่อท่านรู้แจ้งแล้วยังเดินจากเมืองสู่เมืองจากแคว้นสู่แคว้นนะความเสียสละที่พระองค์มีต่อสรรพสัตว์เราก็เป็นคนหนึ่งนะที่ได้เกิดศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าประกาศตนเป็นสักขีพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าจริงนะไม่คลาดเคลื่อนนะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแม่นยำที่สุดแล้วนะใครทำก็ประจักษ์กับตัวเองนะใครทำประจักษ์ขึ้นมาก็ไม่สงสัยเองอย่างเงี้ยนะความเป็นเลิศความประเสริฐของพระพุทธเจ้านะเหมือนคนไม่เต็มนี่แหละเราคนอยู่แม่ก็จะเอาเราไปส่งโรงพยาบาลเรื่อยเมื่อก่อนพอมันลูกเข้าไปเราบอกเราตั้งใจจะบวชแค่พรรษาเดียวไงตอนนั้นนะตั้งใจจะบวชแค่พรรษาเดียวพอวันออกพรรษาปุ๊บก็ได้วันลาสิกขาหรือยังใช่ไหมบุญมีจริงๆนะโลกนี้นะบุญมีจริงๆนะบุญมีจริงๆนะบาปมีจริงนะอย่าประมาทในชีวิตนะพระพุทธเจ้ามีจริงๆนะอย่างเงี้ยบ่เป็นลูกเข้าไปเราบอก ใครจะพยากรณ์ให้ได้ว่าคนหนุ่มจะไม่ตายอย่างเงี้ยเราเคยเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตายแล้วแบบเด็กกว่าเราก็ตายอย่างเงี้ยหนุ่มกว่าเราก็ตายอย่างเงี้ยแล้วใครจะพยากรณ์ให้เราได้ว่าคนหนุ่มจะไม่ตายอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ไว้ใจสิก็ความตายรอเราอยู่อย่างเงี้ยเราจะเอาอะไรล่ะเป็นหลักเป็นแก่นสารเป็นหลักมันไม่แน่อะไม่มีใครเข้าใจก็ช่างมันนะไม่จะเป็นต้องเข้าใจก็ได้นะแค่เราอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ถือว่าใช้ได้แล้วมันก็เลยจบตรงนี้นะจบอยู่ด้วยความเป็นอยู่เพียงลำพังในป่านะสนุกมากชีวิตนี้นะมีคำถามมาบ้างไหมกราบนมัสการพระอาจารย์ครับเช้านี้ผมนั่งภาวนาไม่มีสติและสมาธิเลยเพราะไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆกับร่างกายตนเองพอออกจากการภาวนารู้สึกหงุดหงิดแบบนี้ผมหลงสัญญาที่ตัวเองเคยได้รับรู้ใช่หรือไม่ครับถ้าเรายังสนใจอยู่เนี่ยเราไม่ได้ขาดสตินะถ้าเรายังรู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่อย่างนี้นะใครเป็นคนไปรู้ว่าไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยมันรู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยหรอไหมเผลอก็รู้ว่าตัวเองเผลอใครไปรู้ว่าตัวเองเผลอก็ตัวเองนั่นแหละใช่ก็ไปรู้ว่าโอ้มันเผลอนี่ว่านี่แหละคือสติเรื่องความหลงเนี่ยมันละเอียดมากนะเราชอบเรื่องความหลงนี่มันเนียนนะแล้วเราก็ไม่ไปศึกษาที่ไหนมันก็ไม่กระจ่างสักทีนะแต่เรามากระจ่างเนี่ยเวลาที่เราศึกษาธรรมะเนี่ยเราก็เลยชอบเรื่องความหลงนะชอบพูดเรื่องความหลงนะความหลงคือความไม่รู้ทำให้เราติดอยู่ในภพแล้วเราก็เชื่อว่าภพเนี่ยมีความหลงคือความไม่รู้ทำให้เราติดอยู่ในกามภพติดอยู่ในรูปเสียงเห็นไหมความหลงติดอยู่เนี่ยแหละทำให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้ความหลงติดอยู่ในกามภพนี่แหละทำให้เราพ้นจากทุกข์ไม่ได้แล้วก็จะวนอยู่แต่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนเมาในวัยใครจะพูดเรื่องของโทษของวัยก็ไม่ฟังเปรียบเสมือนดังถูกอสรพิษร้ายฉกกัดทำให้ตาบอดหูหนวกโทษเตือนก็ไม่ได้นะไม่ฟังน้อยใจก็มีงอนก็มีเตือนก็ไม่ได้โทษของกามคุณความหลงยินดีติดอยู่ในกามภพเปรียบเสมือนดังถูกอสรพิษร้ายฉกกัดหลงติดอยู่ในความสำคัญตนหลงว่าเราดีกว่าเขาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันพอๆกันเราดีกว่าเขาเราก็จะเหยียบย่ำเขาหลงว่าเราด้อยกว่าเขาใจก็อยากจะเอาชนะเขาไม่สู้เราล็อกเราต้องเอาชนะเขาได้พอๆกันนี่แหละหลงว่าเราเสมอเขาก็จะประมาทหลงอยู่ในรูปของเขาไม่เห็นนี่ใจจะขาดหลงติดอยู่ในรูปไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดีหลงอยู่ในรูปหลงอยู่ในเสียงเนี่ยโอ้ยเสียงเขามันจับใจจังเลยขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม เดี๋ยวมันชุ่มชื่นหัวใจจังเลยเนี่ยเห็นไหมความหลงในรูปในเสียงในกลิ่นกลิ่นรสสัมผัสนุ่มเบาแข็งอ่อนหลงออกไม่ได้มันก็ติดอยู่ออกไม่ได้เห็นไหมกามราคะตัณหาภาวะตัณหาเนี่ยความหลงอยู่ในราคะกามราคะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภาวะหลงอยู่ในภพวิภาวะหลงอยู่ในความไม่รู้เรื่องหลงอยู่ในความเห็นผิดหลงอยู่ในความเข้าใจผิดตัวเนี้ยหลงเข้าใจว่าเรามีจริงๆเข้าใจว่าเขามีจริงๆหลงอยู่ในอารมณ์ว่าอารมณ์แห่งความสุขเนี่ยเป็นของจริงหลงเข้าใจผิดไปเองแต่เมื่อเรามีสติสมาธิปัญญาขั้นละเอียดเราจะเห็นด้วยตัวเองนั่นแหละในโลกนี้ไม่มีอะไรจริงเลยไม่มีใครบอกหรอกมันจะเห็นเองโลกเนี้ยเปลี่ยนไปอยู่ทุกวันเดือนปีจาก1 วันเป็น2 วันจาก2 วันเป็น3 วัน5 วันหมุนไปเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรียกว่าเห็นความไม่แน่นอนท่านเรียกว่าอนิจจัง
นะทุกขังเห็นทุกเห็นความเป็นอยู่อย่างเดิมไม่ได้อะไรก็ตามที่เป็นอยู่อย่างเดิมไม่ได้สิ่งนั้นท่านเรียกว่าทุกข์นะเห็นอนัตตาคือเห็นความไม่ใช่ตัวตนจริงๆนะบางทีเราจะเห็นตัวเองแก่นะถ้าเรายังติดอยู่ในรูปใช่ไหมโอ้ยเมื่อก่อนเราหนุ่มกว่านี้เมื่อก่อนเราสาวกว่านี้มันว่าอย่างนั้นนะแต่บางทีเราดูดีๆอ่ะบางทีเราจะเห็นตัวเองตายด้วยซ้ำเราจะตายท่าไหนดีเนาะมันว่าตายไม่กลัวกลัวท่าไม่สวยมันว่าอย่างนั้นอีกนะถ้าตายไม่กลัวหรอกไหนๆก็ตายอยู่แล้วแต่ก็กลัวท่าไม่สวยนี่แหละปัญหาจะตายท่าไหนดีวะเนี่ยความกลัวนะถ้าเราดูดีๆเราจะเห็นความจริงในสิ่งเหล่านี้ที่ปรากฏขึ้นนะความเสื่อมสลายความเปลี่ยนแปลงความไม่น่าไว้วางใจนะความไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆแล้วเราก็จะมาท้อใจว่าแล้วเราหาอะไรอยู่วะเนี่ยทรัพย์ที่เราหามาก็ช่วยเราไม่ได้เลยที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก่อนที่จะออกบวชอ่ะอย่ามาขวางเราเลยมารเห็นไหมอีกเพียง7 วันเท่านั้นท่านจะเป็นจักรพรรดิแล้วนะมีมหาสมุทรทั้ง4เป็นขอบเขตเป็นใหญ่ที่สุดว่างั้นอย่ามาขวางเราเลยมารนะแม้เรามียศมีฐานะบรรดาศักดิ์เราก็ไม่สามารถพ้นจากความแก่ความเจ็บไปตายความตายนี้ไปได้ต่อให้เรามีทรัพย์ทั้งหมดเอามากองรวมกันเราก็ไม่สามารถพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายนี้ไปได้นะภรรยาลูกบิดามารดาไม่มีใครสามารถพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายนี้ไปได้อย่ามาขวางเราเลยมารเราจะไปหาหนทางที่จะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายนี้ท่านก็ออกด้วยความอาถรรพ์เลยนะไม่ได้สนใจด้วยว่าจะไปกินยังไงไปนอนยังไงนะที่เขาว่าหนีเมียบวชพระพุทธเจ้าหนีเมียบวชฟังแล้วมันขัดใจเรามากเลยนะเขาเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าจะสกปรกเหมือนตัวเองว่างั้นเถอะนะตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะไต่ตองอยู่คุ้นคิดอยู่นะพระนางพิมพาก็ไปถามพระองค์ทรงมีความกังวลเรื่องอะไรหนอเห็นท่านคิดไงเห็นท่านแบบวิตกกังวลเห็นท่านมีสิ่งใดที่หม่อมฉันทำให้พระองค์ไม่พอใจหรือเปล่าไม่มีเลยไม่เคยมีเลยแม้แต่นิดไม่เคยมีเลยแม้แต่นิดเดียวในบรรดาเนี่ยผู้หญิงไม่มีใครจะยอดเยี่ยมยิ่งกว่าพระนางพิมพาที่เป็นคู่บารมีไม่มีเรื่องที่จะกระเทือนใจเลยแม้แต่นิดแต่ว่าของพวกเราเนี่ยโอ้ย นี้มันโหลดรำคาญมันหรอสันทว่าเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าจะเหมือนตัวเองนะรำคาญเมียสิวางสันเด็ดเนาะรำคาญลูกรำคาญเมียเนี่ยไม่ใช่นะท่านไม่ได้ออกเพราะว่ารำคาญนะท่านออกเพราะว่าท่านจะไปหาหนทางที่จะนำพาวงตระกูลเนี่ยให้พ้นจากทุกข์นะไม่ได้ออกเพราะว่าด้วยความรำคาญนะเนี่ยเราก็เข้าใจว่าท่านจะสกปรกเหมือนเราอย่างเงี้ยโอ้ยคนละเรื่องเลยแหละการออกของพระพุทธเจ้าเป็นเลิศที่สุดละเพื่อประโยชน์ต่อสรรพสัตว์เห็นไหมเกื้อกูลมาถึงพวกเราเนี่ยกราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทุกวันทำไมยิ่งปฏิบัติยิ่งรู้สึกว่าไม่รู้อะไรไม่มีอะไรไม่เห็นอะไรไม่ได้อะไรมันไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ โอ้ยมันหมดเนื้อหมดตัวนั่นแล้วปฏิบัติธรรมนะหมดเนื้อหมดตัวเลยนะเราเนี่ยไม่มีเลยหมดความเป็นตัวตนของตนเลยนะสิ่งที่เราเคยหวงแหนรักใคร่พอใจแล้วต้องทิ้งทั้งหมดหมดเลยหมดเนื้อหมดตัวนะพ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มีญาติพี่น้องก็ไม่มีนะแม้แต่ตนของตนยังไม่มีเลยนะปฏิบัติเพื่อความไม่มีนะไม่เป็นด้วยนะเพราะเราเคยเป็นแล้วมันทุกข์ปฏิบัติแล้วเป็นพระอรหันต์ทุกข์เคยเป็นพระอรหันต์อยู่วันละ2-3 รอบนั่นแหละ
เห็นได้หมดเลย เห็นแล้วก็ไปเพื่อนเนี่ยนั่งเรานั่งภาวนาอยู่กุฏิเราใช่ไหมหลับตาเนี่ย ไปหาเพื่อนไปดูเพื่อนเพื่อนกำลังจะนอน เดินไปหาเลย ท่านบวชมานอนเหรอไปเดี๋ยวจะพาเดินจงกรมโอ้เขาก็ตกใจรู้ได้ไงว่ากำลังจะนอนโอเคไปพาเดินจงกรมมาเดินด้วยเดินอย่างนี้นะเดินด้วยเดินวันที่ 1ก็ไม่เป็นไรวันที่ 2ก็ไม่เป็นไรวันที่ 3นี่แหละผมเบื่อพระอรหันต์มากเลยขอผมพักหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้พระอรหันต์ก็สิมันกระดอกกระเดียดแท้บ่ให้รับบ่ให้นอนเลยบ่เดี๋ยวนี้ผมขอพักเนี่ยบ่ได้บ่ท่านโอ้ทำไมเขาปฏิเสธความปรารถนาดีของเราเนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลยพระอรหันต์งอน โอ้เขาเจ้าคือบ่สนใจความปรารถนาดีของเฮาว่ะงอนเท่านั้นไปงอนพระอรหันต์งอนได้ด้วยเหรอเนี่ย พระอรหันต์งอนได้ด้วยโอ้บ่แม่นแล้วเดินกลับกุฏินะความงอนนั่นน่ะเดินกลับกุฏิต้องกลับไปดูตัวเองไงไอ้ความงอนนี่มันมาจากไหนกันเนี่ยความน้อยใจว่าเขาปฏิเสธตัวเองพอเดินไปถึงกุฏิกำลังจะถึงกุฏินะมันเป็นสมาธิสงบว้าบเกิดเย็นสบายเหมือนใจติดแอร์โอ้ยสบายกำลังจะถึงกุฏิตัวเองแล้วนะไปอีกกุฏิหลังนึง ไปหาเพื่อนอีกครั้งเป็นมันอยู่2-3 รอบนะเพื่อนก็รำคาญเหมือนกันเบื่อพระอรหันต์มากเพื่อนบอกก็เลยเลิกเป็นพระอรหันต์เลยทีนี้ เลิกเป็นแล้วใครอยากเป็นก็ดีใจด้วยนะใครเป็นก็ดีใจด้วยนะใครเป็นพระอรหันต์ก็ดีใจด้วยนะใครเป็นอะไรนะพระอริยะใช่ไหมแล้วเราก็ดีใจด้วย พระศรีอริยะเมตไตรพระอรหันต์พระโสดาบันโอ้ยมีเต็มไปหมดทุกวันเนี่ยมีเยอะนะตอนเนี้ย แล้วก็ดีใจด้วยนะแต่ว่าเราเลิกเป็นละ ใครอยากเป็นก็เป็นโลดแล้วนะขอโอกาสครับเราจะขจัดความมืดความกลัวขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ด้วยครับต้องทำอย่างไร เปิดไฟ มันมืดด้วย ถ้ามันมืดเราก็ต้องกลัวจริงไหมเราก็ต้องเปิดไฟมันก็จะสว่างแล้วเราก็จะไม่กลัวนะมันมีหลายมุมนะความมืดที่เราว่าเนี่ยมันอะไรคือมืดที่เราหมายถึงนะความมืดที่เราหมายถึงเนี่ยมันคืออะไรความกลัวที่เราหมายถึงเนี่ยคืออะไรนะเราต้องเรียนรู้ประสบการณ์ของเรานั่นแหละคือครูของเราคนมืดเพราะทุกข์ความทุกข์จะทำให้คนมืดทำยังไงเราถึงจะพ้นจากความมืดทำยังไงเราถึงจะพ้นจากทุกข์นั่นเองนะการศึกษานี่แหละการศึกษาคือการเปิดใจในการศึกษานะเปิดใจเรียกว่าสุตตมยปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็จินตมยปัญญาคือการน้อมไปพิจารณาตามกำลังความสามารถแล้วก็เพาะบ่มด้วยกำลังสติสมาธิจะกลายเป็นภาวนามยปัญญาความรู้ความกระจ่างแจ้งก็จะปรากฏขึ้นภายในใจเราเนี่ยความรู้ความกระจ่างแจ้งในความมืดในทางออกจากทุกข์ก็จะปรากฏกับเราทางเนี้ยนะ ขอโอกาสเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะตอนนั่งสมาธิจะมีอาการเหมือนจะอ้วกออกมาเป็นอาการอะไรเจ้าคะเฮ้ยเมาค้างหรือเปล่า หรือว่ากินเยอะไป หรือว่ากินน้ำเยอะไปหรือเปล่า นะอาการต่างๆมันเกิดขึ้นได้นะแต่ว่าเราแนะนำให้เปลี่ยนอิริยาบถปรับสมดุลระหว่างกายกับใจให้เข้ากันจนกว่ามันจะเป็นปกติกายกับใจต้องไปด้วยกันนะเราอย่าไปฝืนมันบางคนนั่งแล้วใจไม่นั่งด้วย
กายนั่งแต่ใจไม่อยู่ บางคนใจอยู่แต่กายไม่อยู่ มันต้องให้กายกับใจเนี่ยไปด้วยกัน แล้วแนะนำให้เดินจงกรมก่อนปรับสมดุลระหว่างกายกับใจให้เกื้อกูลกันก่อนถ้าขาดครูบาอาจารย์เนี่ยบางคนเนี่ยก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเลยสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ก็จะกลายเป็นโทษที่เขาว่านั่งภาวนาระวังเป็นบ้านะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเป็นบ้าแต่ขาดครูบาอาจารย์นั่นแหละทำให้เป็นบ้าขาดครูบาอาจารย์คนที่บอกทางนั่นแหละทำให้เป็นบ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเป็นบ้านะถ้าจะไปบอกทำไมตั้งกายให้ตรงดำรงสติอยู่เฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้ายาวลมหายใจออกยาวท่านจะสอนทำไมจริงไหมแต่มันต้องมีครูบาอาจารย์นะสิ่งเหล่านี้ทีนี้อาการต่างๆที่เราติดขัดอยู่เนี่ยเราต้องไปเรียนรู้แบบใกล้ชิดครูบาอาจารย์นั่นถึงจะช่วยแก้ไขความกระจ่างแจ้งได้นะตรงนี้มันสำคัญอยู่มีส่วนสำคัญอยู่ ขอโอกาสเจ้าค่ะ บุคคลผู้ครองเรือนสำเร็จในธรรมยากกว่านักบวชใช่หรือไม่เจ้าค่ะไม่เสมอไปประมาทกันไม่ได้ไม่เสมอไปเพียงแต่ว่าโอกาสในการปฏิบัติสำหรับนักบวชเนี่ยจะคล่องกว่าจะเปิดกว่าแต่นักบวชที่เมาก็มีเยอะนะเมาในการบวชนะเมาในลาภเมาในยศสรรเสริญเนี่ยก็มีก็ทำให้ตัวเองพลาดประโยชน์เหมือนกันก็มีเยอะเหมือนกันนะบวชมันก็ว่าบวชเลี้ยงชีพนะบวชแก้บนบวชเรียนอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลาเสียโอกาสมันก็มีเหมือนกันมันมีหลุมพรางเหมือนกันนะการออกบวชที่ขาดครูบาอาจารย์ที่ขาดความมุ่งมั่นในการดำเนินไปนะคือความเห็นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฆราวาสแต่มีจุดมุ่งหมายที่มันชัดเจนมีเป้าหมายเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เนี่ยมันก็ชัดกว่านะตรงเนี้ยคือประมาทกันไม่ได้นะไม่เกี่ยวเลยว่าจะเป็นฆราวาสหรือจะเป็นห้ามประมาทเลยเพราะงั้นไปประมาทคนอื่นประมาทตัวเองนั่นแหละนะ ขอโอกาสครับทำไมยิ่งปฏิบัติยิ่งเบื่อทางโลกครับมันเป็นขั้นหนึ่งของการปฏิบัตินะยิ่งปฏิบัติยิ่งเบื่อทางโลกมันเป็นขั้นหนึ่งของการปฏิบัตินะขั้นหนึ่งมันจะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเบื่อตัวเองก็มีนะเบื่อตัวเองอยากจะตายเลยก็มีเป็นขั้นหนึ่งของการปฏิบัตินะยาวนิดนึงครับอาจารย์ขอถามเจ้าค่ะเคยปฏิบัติเองโดยการพิจารณากายจนเห็นตัวเองเป็นโครงกระดูกและกายก็หายไปมันว่างเปล่านึกถึงถามตัวเองว่านี่เราตายแล้วหรือแล้วก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้นเสียงข้างในบอกว่ายังไม่ตายพร้อมกับเห็นดวงจิตก้อนกลมๆสีขาวใสลอยมาเวลาทำงานจะเห็นกายทำงานโดยไม่รู้จักเหนื่อยกายกับจิตแยกคนละส่วนเวลาเดินเหมือนเท้าไม่แตะพื้นเบาเหมือนลอยไปมองเห็นไกลๆได้ชัดเจนมากตอนนั้นโยมไม่เข้าใจนึกว่าผีสิงโยมเลยเลิกปฏิบัติพอมาฟังพระอาจารย์ตะวันถึงเข้าใจและเริ่มปฏิบัติใหม่ไม่ทราบว่าจะก้าวหน้าไหมคะรู้สึกจิตฟุ้งซ่านมากเจ้าค่ะไม่ต้องคาดคะเนความก้าวหน้านะการปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องไปคาดคะเนเลยว่างั้นทำไปเรื่อยๆเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินทำไปเรื่อยๆนั่นเป็นให้อยู่กับปัจจุบันตลอดอะไรที่มันผ่านมาก็เป็นครูเราเป็นประสบการณ์เรานะไม่ต้องกังวลเลยว่าผลจะเป็นยังไงนะดีแล้วล่ะอนุโมทนานะพระอาจารย์โยมทำความเพียรเดินนั่งอยู่ต่อเนื่อง9 วันขณะหลับโยมเห็นสภาวะเหมือนโล่งว่างเหมือนทะเลไม่มีคลื่นแล้วก็เห็นความพอดีของมรรคแล้วก็พบภาวะจิตที่เป็นอุเบกขาขณะนั้นตัวตนหายไปหมดแต่โยมก็มีความลังเลว่าอะไรไปเห็นสภาวะนี้ตอนแรกโยมว่าโยมพบพุทธะในตัวเองแล้วไม่ต้องสนใจพุทธะไม่ต้องสนใจพระพุทธเจ้าเฮ้ยเราพูดเกินไปหรือเปล่าวะ สิ่งที่เราควรสนใจคือทุกข์นะการปฏิบัติธรรมต้องประจักษ์ทุกข์เพราะทุกข์เท่านั้นจะทำให้เราพ้นจากทุกข์นะสิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยบางทีทำให้เราปลื้มใจเพลินใจหลงไปนะแต่ตัวที่ทำให้เราพ้นจากทุกข์เนี่ยคือทุกข์ท่านถึงบอกว่าเห็นพระพุทธเจ้าก็อย่าเชื่อพระพุทธเจ้านะให้เอาทุกข์
เอาใจที่มันทุกข์นี่แหละนะให้เห็นทุกข์เห็นทุกข์กราบเรียนถามพระอาจารย์ความรู้สึกไม่ยินดียินร้ายมันเฉยเฉยซื่อๆว่างเปล่าตามลมพุทโธมานานความสงสัยทุกอย่างเหมือนมันรู้คำตอบไปซะหมดเหมือนมันบอกตัวเองว่าแค่พุทโธไปเรื่อยๆไม่คิดไม่หวังไม่อยากรู้อยากเห็นไม่มีจุดมุ่งหมายดูลมเหมือนดูเฉยๆทั้งที่รู้ดูไปสุดท้ายก็มีแต่ความว่างเปล่าพุทโธเพราะความเคยชินแต่ก็ไม่ได้เคยทิ้งพุทโธมันทิ้งไม่ได้มันติดอยู่ในใจตลอดเลยค่ะมันคือความรู้สึกอะไรคะมันเป็นอัตโนมัติสภาวะนี้ผิดไหมต้องแก้ไขหรือเปล่าคะไม่ผิดเป็นอัตโนมัติเมื่อเราฝึกดีแล้วเนี่ยเราจะสลัดไม่ออกการดูลมก็เหมือนกันมันจะจับลมเองเลยแล้วก็พุทโธจะเป็นอัตโนมัติเลยดิ้นไม่หลุดเมื่อเป็นแล้วนะให้มันพุทโธเองนี่ว่าเฮ้ยมันสวดมนต์เองนี่ว่าเราจะเห็นเลยมันทำงานเองแล้วเราก็แบบอะไรก็จะจับที่ลมอะไรก็จะจับที่พุทโธอย่างเดียวเลยเดี๋ยวก็กลับมาอีกแล้วหนีสลัดไม่หลุดเลยตัวเนี้ยเรียกว่าอัตโนมัติเป็นเองเมื่อเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นเองเลยฝึกฝนทุ่มเทนะนั่นแหละเป็นไปได้ดีแล้วอนุโมทนานะกราบนมัสการพระอาจารย์ครับเมื่อคืนก่อนนอนภาวนาตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าจะลุกมาภาวนาต่อประมาณตี 2:30แต่ร่างกายมันตื่นก่อนนาฬิกาปลุกอันนี้ติดสัญญาหรือไม่ครับไม่ติดสัญญาหรอกนะจิตนี่มันเหมือนตั้งเรดาร์ได้นะบอกว่าให้ตื่นตี 3มันตื่นมันรู้เหมือนมันมีนาฬิกาของมันอ่ะพวกตื่นตี 3นะมันตื่นตี 3เลยบอกเที่ยงคืนมันตื่นเที่ยงคืนเหมือนกับบอกได้เลยตัวนี้ไม่มีคำถามครับถามไหมกรณีที่ภาวนาอยู่เนี่ยพระอาจารย์นะแล้วเกิดปิติมากๆเนี่ยมันลมหายใจบางครั้งลมหายใจมันก็จะเบาลงแต่บางวันเนี่ยมันจะหยุดทันทีพระอาจารย์ต้องแก้ไขยังไงบ้างครับปรับสมดุลถ้าเกิดว่าเราผิดปกติไปอย่างเงี้ยเราก็ปรับสมดุลเปลี่ยนอิริยาบถอย่างนี้นะทำการภาวนาเนี่ยเหมือนกับการพรวนหน้าดินอย่าให้มันเป็นอย่างเดิมถ้าเราอยู่อย่างเดิมแล้วก็เปลี่ยนถ้าสุขเราก็เปลี่ยนให้มันทุกข์จนทำทั้งสองฝั่งปรากฏขึ้นเราจะเห็นความไม่จีรังยั่งยืนเราจะเห็นความไม่แน่นอนแม้ความสุขเกิดขึ้นนะแม้เป็นความปิติความอิ่มใจเกิดขึ้นเราก็ต้องเห็นความพ้นไปของปิติหลายคนจะไปติดอยู่กับว่าเอ้ยทำยังไงปิติที่มันเคยเกิดขึ้นทำไมมันไม่อยู่กับเราหลายคนนะหลายคนแบบเฮ้ยมันทำไมไม่เป็นเหมือนวันนั้นอย่างนี้นะเฮ้ยมันต้องเป็นเหมือนอย่างวันนั้นสิถามหาตัวที่ถามหาเนี่ยคือติดอยู่ในสัญญาความรู้สึกนั้นแต่ตัวจริงก็คือเฉยๆตัวเนี้ยแต่การจะเฉยๆได้คือการสลัดคืนคือเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ปกติอย่างเช่นว่านั่งไปแล้วตัวลอยหรือหายใจไม่ออกหรือมันเปลี่ยนไปมันไม่ปกติอ่ะแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถมาเดินจงกรมเราจะปรับสมดุลใหม่ตั้งใหม่ว่างั้นเถอะตั้งใหม่ตลอดการปฏิบัติเนี่ยความสำคัญคือการตั้งใหม่ตลอดลมต่อลมใหม่ตลอดทำใหม่ตลอดทำใหม่ตลอดอะไรเกิดขึ้นก็เอาใหม่อีกอย่างนั้นอ่ะเมื่อเราเอาใหม่อยู่เรื่อยปุ๊บเราจะเห็นความจริงตัวนี้มันจะเป็นความปลื้มใจความสดใสเลยนะใจมันจะเหมือนกับโอ้สว่างสวัยตัวเนี้ยเพราะว่าใจตัวนี้มันส่งเสริมกำลังของสติสัมปชัญญะมันจะเป็นความสว่างสวัยรู้เร็วรู้คล่องรู้ลึกรู้รอบรู้แจ้งเลยตัวเนี้ยมันจะไม่ติดอยู่ในอดีตไม่ติดอยู่ในอนาคตเพราะว่าเราทำให้มันใหม่อยู่เหมือนมีดอ่ะเหมือนหินรับมีดอ่ะเรารับมันคมอยู่ตลอดรับอยู่ตลอดมันจะคมใสเลยเพียงแค่ขณะเดียวเพียงแค่ชั่วขณะเดียวความจริงปรากฏเนี่ยเหมือนกับมีดนี่มันฟันฉึบเดียวพบอัตโนมัติเลยตัวนี้มันจะเป็นเองนะเราจะงงเลยว่ามันเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วขณะแล้วในชั่วขณะนั้นน่ะเราไม่ได้มีเจตนาด้วยตัวนี้นะแต่เราทำมาทุกอย่างมันเหมือนกับ
มีอาวุธโดยพร้อมแล้วเราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะแต่เห็นว่าตัวเองแบบอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับความตั้งมั่นแต่เพียงแค่ขณะเดียวเฮ้ยมันปราศจากเจตนาด้วยซ้ำมันเป็นเองด้วยซ้ำฟันชึบอ้าวนี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเราจะงงตัวเองเลยเฮ้ยเราพ้นจากสิ่งนี้ได้ยังไงทั้งที่เมื่อก่อนเราอยู่ใต้อำนาจของมันความกังวลความหวาดกลัวพบความบีบคั้นเนี่ยแต่เมื่อตัวนี้ถูกฟันลงเมื่อมันขาดลงไปเท่านั้นแหละมันเป็นอิสระจากอดีตจากอนาคตเป็นอิสระจากความกังวลรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่มีอะไรจะไปจับมันได้เลยตัวเนี้ยมารหาตัวไม่เจอท่านใช้คำนี้มารจับตัวไม่เจอว่างั้นตัวเนี้ยมันพ้นไปเลยจับยังไงก็ไม่โดนจับยังไงก็ไม่ได้ตัวเนี้ยคือมันไม่มีว่างั้นเถอะนะตัวเนี้ยโอ้มันไม่มีเมื่อมันพ้นไปแล้วเนี่ยโอ้ยเหนือคำพูดเลยพูดยังไงก็ไม่ถูกตัวเนี้ยแล้วมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้มีเจตนาตัวนี้แหละคือแต่เราต้องทำอยู่อย่างสม่ำเสมอทำให้มันรู้สึกตัวอยู่ใหม่อยู่เสมอใหม่อยู่เสมอตัวเนี้ยขอโอกาสถามค่ะ ดูลมมานานพอสมควรไม่เคยเห็นแสงหรืออะไรเลยมีแต่ความสุขสงบใจเย็นลงมีสติมากขึ้นสลัดทุกข์ออกง่ายขึ้นเจ้าค่ะ และตอนนี้เหมือนเรางงบอกไม่ถูกค่ะพระอาจารย์บอกถูกหรือบอกไม่ถูกบอกไม่ถูก น่าจะบอกถูกแล้วล่ะ มันเป็นอย่างนั้นแหละนะที่เราบอกไม่ถูกนี่คือบอกถูกแล้วล่ะนะมันเป็นอย่างนั้นแหละนะจะงงหน่อยงงกับตัวเองหน่อยปฏิบัติทำไมมันเป็นงงอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนว่าเราแบบงงตัวเองเหมือนกับว่ามันไม่ไปหน้าไม่มาหลังอย่างเงี้ยนะแต่มันไม่ลงอยู่ในอดีตลงอยู่ในอนาคตนะมันจะอยู่กับความตั้งมั่นในปัจจุบันแล้วก็เย็นใจเหมือนใจติดแอร์อยู่ตลอดเวลาจะบอกว่าฉลาดไหมมันก็ไม่ฉลาดนะเหมือนโง่จะบอกว่าโง่ไหมมันก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะมันก็รู้เรื่องอยู่อย่างนี้นะมันก็ไม่ได้โง่ขนาดที่ไม่รู้เรื่องอะไรมันก็พอรู้เรื่องอยู่บ้างเนี่ยตัวเนี้ย มันไม่มีคำพูดอะตัวเนี้ยนะถูกแล้วเป็นอย่างนั้นแหละขอโอกาสครับอยากให้พระอาจารย์ขยายความว่าเห็นทุกข์เห็นอย่างไรครับเห็นทุกข์เหรอเราเห็นสิ่งที่มันทนอยู่ไม่ได้เห็นความบีบคั้นเห็นความขัดแย้ง เห็นทุกข์เนี่ยคือเห็นสิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้เห็นความบีบคั้นเห็นความขัดแย้งเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรียกว่าเห็นทุกข์เนี่ยเห็นทุกข์นะขอโอกาสเจ้าค่ะช่วง5 นาทีสุดท้ายขอพระอาจารย์เมตตาทำสมาธิได้ไหมเจ้าคะเพราะวันที่พระอาจารย์นำทำสมาธิมันประคองอยู่ได้นานมากเจ้าค่ะได้นะได้เลยนะลองทำตามดูนะ7 นาทีเราแถมให้10 นาทีเลยแล้วกันนะลองทำตามดูก็ได้นะพวกเราที่นี้ก็ลองทำตามดูก็ได้นะนั่งในอิริยาบถที่เราถนัดนั่งขัดสมาธินั่งสบายๆนะอันนี้เป็นเทคนิคนะการเจริญอานาปานสติมี2 ระบบอัตโนมัติกับแบบเทคนิคนะที่เรากำลังแนะนำเนี่ยเป็นเทคนิคในการเจริญอานาปานสติลองทำตามดูนะเมื่อเรานั่งพร้อมแล้วหลับตาลงทำใจสบายนะหายใจเข้ายาวหายใจออกยาว5 ลมหายใจตามกำลังศักยภาพของตัวเองเลยนะลองทำตามดูนะหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวอันนี้เรียกว่าการเจริญอานาปานสติแบบเทคนิคนะลองทำตามดูก่อนเนาะหายใจเข้ายาว
ไม่ต้องรีบนะหายใจออกยาวสัก5 ลมหายใจตามกำลังของตนเลยลองทำตามดูคลายความกังวลในอดีตคลายความกังวลในอนาคตเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวอีกครั้งหนึ่งเมื่อหายใจออกแล้วทีนี้ลองสลับเป็นหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคลองทำตามดูแบบนี้นะเนี่ยหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นให้สุดกำลังของปอดแล้วก็ตั้งใหม่เมื่อสุดแล้วก็ตั้งใหม่ทำไปเรื่อยๆนะตรงนี้ทำไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะเริ่มเหนื่อยนู่นแหละตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันมีในตำรามีในพระสูตรการเจริญอานาปานสติมีนะอันนี้เป็นเทคนิคลองทำตามดูเมื่อสุดแล้วก็ตั้งใหม่เมื่อสุดแล้วก็ตั้งใหม่ตั้งใหม่อีกทำอีกเมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่อีกทีนี้หายใจออกยาวอย่างเดียวนะตาที่เรากำหนดมองมาที่ปลายจมูกเนี่ยให้วางความรู้สึกนั้นลงไม่มองตาที่เคยมองมาที่กลางหน้าผากให้วางลงตาที่เคยมองไปที่กลางหน้าอกให้วางความรู้เป็นความรับรู้เฉยๆไม่ต้องกังวลเรื่องลมหายใจนะไม่ต้องบังคับด้วยปล่อยเลยไม่ต้องหายใจก็ได้ทิ้งเลยตอนเนี้ยทิ้งลมหายใจไปเลยประคองอารมณ์นี้ไว้ตาที่เราเคยกำหนดเนี่ยทิ้งไปเลยอดีตอนาคตทิ้งให้หมดเราจะสังเกตเห็นร่างกายเราตั้งอยู่เหมือนกับกองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะเป็นคนเฝ้าร่างกายนี้เปรียบเสมือนกับบ้านใจที่มันตั้งอยู่ภายในเนี่ยเปรียบเสมือนกับคนเฝ้าบ้านประคองอารมณ์นี้ไปเรื่อยเสียงข้างนอกก็จะเห็นชัดเสียงข้างในก็จะเห็นชัดเห็นคือรู้นั่นแหละนะรู้จากความตั้งอยู่ภายในใจนะกายเราเนี่ยเปรียบเสมือนกองเสียงที่อยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างนอกนู้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยแต่ใจเราเนี่ยมันตั้งอยู่เหมือนกับคนเฝ้าบ้านเหมือนเราอยู่บนบ้านตอนเนี้ยนะให้เราลองสังเกตลมหายใจออกถ้าเราเห็นไม่ชัดเราก็ผลักลมออกช่วยประคองอารมณ์นี้ไปเรื่อยๆเราลองค่อยๆลืมตาเบาๆดูก็ได้เทคนิคนี้นะลืมตาดูเนี่ยดูระยะขาตัวเองเนี่ยดูระยะเนี่ยเลยขาตัวเองเนี่ยแล้วก็สังเกตดูลมหายใจออกอย่างเดียวก็ได้
นี่แหละคือการประคองอารมณ์ไว้เนี่ย ถ้าเราลืมตาเราก็ทำได้อย่างเงี้ยลืมตาแล้วก็ดูลมออก ดูลมต่อลม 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 ดูใจที่เป็นกลาง ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลารู้อยู่ในความเป็นกลางบางคนเนี่ยถึงกับน้ำตาร่วงเลยนะเกิดปิติเกิดความอิ่มใจโอ้ทำไมไม่เคยมีใครบอกไม่เคยมีใครสอนเราตรงเนี้ยบางคนเนี่ยเพิ่งรู้จักใจที่มันเป็นอิสระจากรูปนะมีความสงบถึงใจถึงฐานของใจใจที่สงบระงับหายกังวลหายหวาดกลัวหายหวาดระแวงใจที่เป็นอิสระเมื่อประจักษ์ขึ้นแก่บุคคลใดบุคคลใดบุคคลนั้นก็จะรู้ด้วยตัวเองเอาใครมีเทคนิคอะไรก็เนาะเอาเทคนิคนี้ไปลองต่อยอดดูเนาะวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะพรุ่งนี้ใครอยู่ใกล้ก็มากินข้าวด้วยกันนะมีโรงทานเนาะวันพ่อพรุ่งนี้มีโรงทานที่สำนักสงฆ์ถ้ำแจ้งเนาะใครอยากจะมากินข้าวด้วยกันก็ยินดีเนาะใครอยากจะร่วมบุญโรงทานเนาะก็รับอยู่นะยังรับอยู่รับไม่อั้นแหละนะช่วงนี้นะ วันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วขออนุโมทนากับญาติธรรมทุกท่านเนาะขอให้บุญนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จแก่ทุกท่านที่ขนขวายเอาไว้ชอบแล้วจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ